สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องเชฟแดนวิดีโอนี้มาพบกับซอสเปรี้ยวหวานนะครับหรือว่าน้ำเปรี้ยวหวานนะครับก็จะเป็นซอสสำหรับเมนูเปรี้ยวหวานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูเปรี้ยวหวานปลาเปรี้ยวหวานนะครับหรือว่าทะเลเปรี้ยวหวานต่างๆก็ได้นะครับแล้วแต่นำไปประยุกต์ใช้นะครับก็มาดูส่วนผสมเบื้องต้นกันนะครับก็จะมีซอสมะเขือเทศนะครับมีน้ำตาลทรายนะครับมีน้ำส้มสายชูนะครับมีน้ำสับปะรดนะครับมีน้ำจิ้มบ๊วยเจี๋ยนะครับมีเกลือนะครับแล้วก็มีน้ำเปล่านะครับก็ส่วนผสมทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้นะครับไม่ยุ่งยากมากนะครับก็เริ่มต้นนะครับก็ใส่เป็นพวกของแห้งนะครับลงไปก่อนใส่น้ำตาลลงไปนะครับแล้วก็ใส่เกลือตามลงไปนะครับใส่ซอสนะครับมะเขือเทศนะครับใส่น้ำส้มสายชูนะครับตามลงไปใส่น้ำสับปะรดนะครับตามลงไปใส่น้ำจิ้มบ๊วยเจี๋ยนะครับหรือบางคนชอบเรียกบ๊วยกอก็ได้นะครับตามลงไปแล้วก็ตัวน้ำเปล่านะครับตามลงไปแล้วเราก็เปิดไฟนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆเคี่ยวนะครับเคี่ยวส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเท่านั้นเองนะครับเราก็จะได้ตัวซอสเปรี้ยวหวานน้ำเปรี้ยวหวานแล้วนะครับสำหรับใช้ทำเมนูอาหารนะครับเหมาะสำหรับธุรกิจร้านอาหารนะครับหรือว่ารีสอร์ทโรงแรมก็ได้นะครับนำไปประยุกต์ปรับใช้ตัวสูตรอาหารสูตรซอสเปรี้ยวหวานเนี่ยแล้วก็ปริมาณเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ที่ช่องคำบรรยายนะครับรายละเอียดต่างๆในการใช้นะครับไม่ยากมากครับสูตรนี้ก็รู้ปริมาณของเราก็สามารถทำเก็บไว้นะครับเก็บไว้ขายใส่ขวดก็ได้ใส่แกลลอนก็ได้นะครับเวลามาใช้ก็ใช้ทัพพีหรือว่ากะปริมาณให้เท่าๆกันทุกครั้งนะครับในการทำอาหารก็จะได้รสชาติออกมาที่ใกล้เคียงเดิมนะครับแล้วก็ไม่ผิดเพี้ยนนะครับใครพนักงานคนไหนสามารถมาทำได้หรือว่าเราทำขายที่บ้านเล็กๆก็จะได้รสชาติเดียวกันตลอดนะครับก็เริ่มข้นขึ้นนะครับในส่วนของซอสนะครับก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับดูความข้นหนืดสีสันก็เริ่มออกแล้วยิ่งเราเคี่ยวไปนานเท่าไหร่เนี่ยความข้นหนืดรสชาติก็จะเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นนะครับสูตรนี้ก็ทำง่ายนะครับแล้วก็อร่อยด้วยกลิ่นหอมแล้วก็หอมทั้งจากซอสมะเขือเทศตัวน้ำสับปะรดนะครับแล้วก็มีกลิ่นอมเปรี้ยวหอมๆแบบสไตล์จีนๆจากตัวบ๊วยเจี๋ยหรือบ๊วยกอนะครับก็เรียบร้อยนะครับประมาณนี้ก็จะได้ตัวซอสเปรี้ยวหวานนะครับอีก1สูตรนะครับก็เป็นสูตรที่สามารถนำไปใช้ปรับขายสำหรับร้านเราได้นะครับเป็นเปรี้ยวหวานกุ้งเปรี้ยวหวานทะเลเปรี้ยวหวานหมูเปรี้ยวหวานไก่นะครับใช้ได้หมดนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้สำหรับซอสเปรี้ยวหวานถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ